เชิญสาสธุมาชิกทุกท่านนะคะพงไม่ได้เตรียมตัวทำอะไรดีนะโมตัสสะแล้วกันนะคะอะระหังนะโมอะระหังอะระหัอะระหังงโอเคเจ้าค่ะพระอาจารย์อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิค่ะแค่นี้นะ คุณป้งจะคุณป้งจะแบ่งปันธรรมะหรือเปล่า แบ่งปันเรื่องอะไรพระอาจารย์ เอา เอาสแล้วภาแต่วะตอนนี้ไหมคะพูดมาแล้วก็สักนิดนึง อืมตั้งแต่ปฏิบัติมานะเจ้าคะก็อ่ารู้สึกว่าเมื่อเราเดินไปถึงจุดหนึ่งแล้วอะค่ะธรรมนี้เหมือนกับเอ่อธรรมจักรพระธรรมจักรนะคะเขาก็จะต้องหมุนต่อไปตลอดเลยอะค่ะจิตมันเหมือนกับเรียนรู้แล้วก็ทำปฏิบัติเหมือนกับว่าไม่ใช่ปฏิบัติเหมือนกับว่าทำอะค่ะ ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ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 ธรรมจักรก็หมุนไปให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นมากขึ้น เมื่อคืนนะคะ ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมฟังด้วย แล้วงี้จิตเนี่ยเหมือนกับเขาอยู่ในมันมันไม่มี เหมือนกับมันไม่มีที่อยู่ค่ะ แต่มันอยู่ที่ไกลๆที่ไม่สามารถจับได้ เขาเป็นเนื้อเดียวกันกับทุกสิ่งทุกอย่าง กว้างมากว่างแล้วก็สงบค่ะ ฟังแล้วก็จิตก็ตื่นรู้ตลอด แล้วก็มีบางช่วงที่เหมือนกับเขาพักอะค่ะ แล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็วูบไปแล้วก็เดี๋ยวหนึ่งก็ฟังอยู่รู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอดได้ยินเสียงธรรมะที่แต่ละท่านได้ปาฐกกันเมื่อคืนนะคะก็แต่แต่ความรู้สึกของกุ้งอ่ะมันไปอยู่ที่กว้างไกลแล้วก็ว่างมหาศาลเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่สามารถเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีประสบการณ์ว่าปรุงแต่งจิตอะนะคะเวลาส่งเมตตาส่งอะไรอย่างนี้ออกไปข้างนอกเขาก็จะเป็นดวงหรือเป็นอะไรแล้วแต่เราอาจจะเป็นจุดพอนานเข้มันก็รวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นเนื้อเดียวมันเป็นแค่พลังงานนะคะเป็นอย่างนั้นเมื่อคืนก็เช่นกันจิตนิ่งๆแต่สว่างแล้วก็ชัดค่ะค่ะ เป็นอย่างนั้นค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้คิดว่ามาถูกทางแล้วล่ะค่ะคงว่าเราไม่หลงอีกแล้วนะคะ เราเดินมาได้จนถึงจุดนี้ได้เนี่ยเป็นบารมีที่สะสมมายาวนานมาก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันเป็นสุขอย่างยิ่งอะค่ะ บางครั้งจิตที่เป็นสุขขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกายหรือว่าเมื่อมาอยู่กับสังขารนะคะเหมือนจะรับไม่ได้กับสุขนั้นเลยอะค่ะมันเยอะมันไม่มีคำที่จะใช้แทนที่จะพูดออกมาได้อะค่ะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะพระอาจารย์เป็นกำลังใจกับทุกท่านนะคะสาธุค่ะ สาธุเนาะสาธุสาธุอาตมาคิดว่าไม่ต้องออกแรงแล้วนามัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูปัจจาจารย์
ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขความสวัสดีความเจริญในพระสัทธรรมความสว่างไสวัยแห่งพระสัทธรรมคำสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสรู้ตัวท้วนดีแล้วเมื่อวันวิสาขบูชานั้นแล้วทรงนำมาเปิดเผยความจริงที่ทรงประจักษ์แจ้งนั้นให้แก่เวนยสัตว์ผู้ที่สามารถแนะนำสามารถนำไปให้วิเศษได้เพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงเพื่อความรู้เห็นตามความเป็นจริงของพระสัทธรรมนั้นและพระสัทธรรมนั้นจงบังเกิดประจักษ์แก่จิตของญาติธรรมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันโกนอาตมายังไม่ได้โกนวันโกนพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ ซึ่งก็มีความสำคัญกับเราชาวพุทธทุกท่าน เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันอิสระของมหาบุรุษผู้หนึ่งชื่อว่าวันวิสาขะบูชาซึ่งคำว่าวิสาขบูชาเนี่ยก็วิสาขะก็เป็นชื่อของวันเพ็ญเดือน6บูชาก็คือการบูชาเพราะนั้นวิสาขบูชาที่เราได้ยินกันก็คือการบูชาในวันเพ็ญเดือน6ซึ่งมีความสำคัญอย่างไรกับชาวพุทธเราก็คือเป็นวันที่เราทั้งหลายทราบกันดีอยู่แล้วก็คือวันที่เป็นวันประสูติเป็นวันตรัสรู้แล้วก็เป็นวันปรินิพพานของมหาบุรุษผู้หนึ่งซึ่งมีความประสงค์ตั้งพระทัยตั้งใจตั้งแต่ต้นก็คือนับย้อนไปจากวันที่ทรงตรัสรู้เนี่ย20อาสงไขยกับเศษแสนกับล่วงมาทรงประสงค์มุ่งหมายที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมตามความเป็นจริงเรียกว่าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นเพื่อเป็นประโยชน์แก่ แก่คนทั้งหลายซึ่งคนทั้งหลาย ตรงนี้ก็เกิดเรียกว่าเวนยสัตว์คำว่าเวนยสัตว์เนี่ยแปลว่าสัตว์ที่สามารถนำไปวิเศษได้ก็คือสามารถสอนได้ถ้ายังสอนไม่ได้ก็ท่านก็ปล่อยไปก่อนเรียกว่าเอาเฉพาะบุคคลที่พูดแล้วเขาเข้าใจเรียกว่าฟังออกว่าคืออะไรเพราะนั้นในความเป็นจริงเนี้ยต้องอาศัยการสั่งสมอบรมบ่มเพาะหรือสร้างบารมีมาซึ่งยาวนานถึง20อสงไขยแต่ว่าที่เราทั้งหลายได้ทราบก็คือ4อสงไขยแต่ก่อนหน้านั้น16อสงไขยเนี่ย16อสงไขยเนี่ยเป็นการสั่งสมโดยมโนปณิธานก็คือตั้งในใจแล้วก็วจีปณิธานก็คือโดยการพูดถึงปณิธานความตั้งใจเพราะนั้นในส่วนนี้ก็ยังไม่แน่นอนยังไม่ได้รับการพยากรณ์คือยังเป็นโพธิสัตว์ที่เรียกว่านิยตะอานิยตะโพธิสัตว์คำว่าอานิยตะโพธิสัตว์คือโพธิสัตว์ที่ยังเปลี่ยนได้อยู่ยังสามารถกลับเป็นผู้ประสงค์ที่จะบรรลุธรรมในชาตินั้นๆได้อยู่ก็คือบารมียังไม่เต็มก็สามารถที่จะเรียกว่าเปลี่ยนปณิธานได้
แต่ว่าเมื่อได้รับการพยากรณ์แล้วจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง พระมหาบุรุษหรือพระมหาสัตว์นั้นก็มีความเที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในการข้างหน้าอย่างแน่นอนก็เรียกว่าอนิยตโพธิสัตว์โพธิสัตว์ที่ไม่เปลี่ยนเป็นอื่นอีกก็คือมุ่งหมายอย่างเดียวก็คือการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพราะนั้นนับจากวันที่ได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระมหากษัตริย์ของเราก็เริ่มบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวดให้สมบูรณ์จนครบจบวาระที่ประสงค์ก็คือ4อสงไขยกับอีกเศษแสนกับคือนับจากวันนั้นเรียกว่านับจากวันที่ได้รับการพยากรณ์ในคราวที่เป็นสุเมธดาบทนั่นเองทีนี้จะเห็นได้ว่ากว่าจะตรัสรู้ทรงใช้เวลายาวนานมากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาได้เนี่ยก็จึงถือว่าเป็นของยากเป็นสิ่งที่ได้โดยยากพุทโธกิจโฉพุทโธนมุปปาโธการอุบัติของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากเพราะนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากจริงๆต้องใช้เวลายาวนานมากถ้าเป็นศรัทธาธิกะก็ยาวเพิ่มขึ้นอีกถ้าเป็นวิริยะธิกะก็คูณเข้าไปอีกเพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ผู้ที่เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายซึ่งทรงตรัสรู้แล้วก็ประกาศพระสัทธรรมคำสอนอยู่ขณะนี้เป็นยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าปัญญาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสร้างบารมีโดยเรียกว่ายิ่งไปในทางปัญญาใช้เวลาสั้นที่สุดก็ไม่ใช่น้อยนะสั้นที่สุดก็คือ20 อาสงไขยกับเศษแสนกับส่วนว่าศรัทธาธิกะยิ่งด้วยศรัทธาเนี่ยใช้เวลาคูณ2ก็คือจาก20ก็เป็น40อาสงไขยกับเศษแสนกับแล้วถ้าเป็นวิริยาธิกะอย่างเช่นพระศรีอริยเมตไตรยสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะตรัสรู้ในการข้างหน้านั้นจะเรียกว่าวิริยาธิกะยิ่งด้วยวิริยะใช้เวลายาวจนเรียกว่ามากที่สุดถึง80 อสงไขยกับเศษแสนกับดังนั้นจะเห็นได้ว่ากว่าจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์นั้นไม่ใช่ง่ายเลยเราทั้งหลายถือว่าโชคดีอย่างมากไม่มีอะไรเปรียบปานความโชคดีของเราอย่างตอนนี้เราก็มีความโชคดีคืออะไรก็คือได้เกิดมาเป็นมนุษย์กิจโฉมนุษย์สาปฏิราโภการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นความโชคดีหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากได้โดยยากกิจฉังมัจจานชีวิตังการที่สัตว์นั้นยังชีวิตให้รอดปลอดภัยมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้ยากเช่นเดียวกันกิจโฉพุทธานมุปปาโทการอุบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถือว่าเกิดขึ้นได้ยากเป็นสิ่งที่ได้โดยยากเรามีโอกาสได้พบได้ประสบกับการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีการได้รับรู้รับทราบในศาสนาของพระองค์นี้แล้วก็กิจฉังสัทธรรมสวนังการได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้โดยยาก
ซึ่งในส่วนของพระสัทธรรมคำสอนเนี่ยไม่ใช่เป็นคำสอนเรื่องอื่น แต่คำสอนมุ่งอย่างเดียวก็คือมุ่งสู่ความหลุดพ้นเพราะนั้นพระสัทธรรมก็คือเป็นธรรมที่มุ่งสู่ความหลุดพ้นเป็นหลักสำคัญครับทีนี้อะไรที่จะชื่อว่าเป็นเหตุให้ไปสู่ความหลุดพ้นก็ต้องรู้แจ้งแล้วก็แทงตลอดในพระสัทธรรมนั้นซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งแทงตลอดอะไรเชื่อว่าเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงรู้แจ้งแทงในตลอดในส่วนที่สุดก็คือความจริงอันสูงสุดหรือความจริงอันประเสริฐซึ่งเรารู้กันก็คืออริยสัจสี่ซึ่งอริยสัจสี่เนี่ยเป็นเรียกว่ายังเป็นความจริงที่ที่ถอดจากบทที่ทรงตรัสรู้มาแล้วเพราะบทที่ทรงตรัสรู้ก็คือปฏิจจสมุปบาทพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงตรัสรู้ก็คือปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ถอดจากปฏิจจสมุปบาทเป็นอริยสัจสี่และทรงนำมาตรัสสอนความจริงอันประเสริฐนี้เพราะฉะนั้นพระสัทธรรมที่ว่าก็คืออริยสัจสี่ซึ่งในส่วนของอริยสัจสี่ก็มีเรียกว่ามีเหตุหรือมีอะไรเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันซึ่งในส่วนนี้เราเห็นได้ว่าวันวิสาขะที่เป็นวันตรัสรู้ของพระมหาสัตว์นั้นก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันสำคัญระดับโลกไม่ใช่ทั่วไปเป็นวันสำคัญสากลเรียกว่าวันสำคัญที่ทุกศาสนายอมรับก็คือยกให้ว่าคือเป็นอย่างนี้เป็นวันสำคัญที่แท้ว่าพระมหาสัตว์หรือผู้หนึ่งที่อุบัติขึ้นมาในโลกแล้วก็การบังเกิดของพระองค์นั้นไม่ได้บังเกิดขึ้นมาเพื่อทำลายใครแต่บังเกิดขึ้นมาเพื่อสร้างเพื่อให้จนถึงวาระสุดท้ายสมดังเจตนารมณ์ที่ทรงตั้งไว้ในคราวครั้งแรกก็เรียกว่ามโนปณิธานว่าเราตรัสรู้ธรรมเมื่อใดก็ขอให้สัตว์อื่นได้รู้ธรรมนั้นด้วยเราเรียกว่าข้ามฝั่งได้แล้วก็ขอให้สัตว์อื่นข้ามได้ด้วยเราหลุดพ้นแล้วก็ขอให้สัตว์อื่นหลุดพ้นได้ด้วยเพราะนั้นนี่เป็นความประสงค์หรือความตั้งใจของบุคคลผู้เลิศนี้เพราะนั้นบุคคลผู้เลิศนี้ก็สมควรที่จะได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดในโลกก็ทรงดังที่ทรงได้กล่าวอภิสมาจารย์กล่าวประสูติว่าเราเป็นเลิศในโลกไม่มีใครเทียบเทียมเพราะนั้นตรงนี้ก็เห็นได้ว่าถึงแม้นล่วงมาแล้ว2,600 กว่าปีในการที่อุบัติขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังคงอยู่ในหัวใจของมวลมนุษยชาติมวลมนุษยชาติยอมรับนับถือถึงแม้ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดศาสนาใดก็ยอมยกให้ว่าบุคคลนี้ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมยอมยกให้ว่าเป็นวันสำคัญวันวิสาขะเป็นวันที่เรียกว่าเป็นวันบูชาแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธเท่านั้นต่างชาติต่างศาสนาก็พลอยรับรู้ไปด้วยเป็นวันวิสาขบูชาซึ่งเรียกว่าโลกทั้งโลกเนี่ยก็คือยอมรับยอมบูชายอมนับถือในความเป็นเช่นนี้
แต่ว่าการยอมรับนับถือนั้น แล้วแต่ว่าแค่ไหน แต่ว่าเขายอมแล้วว่ายอมยกให้เป็นบุคคลผู้เลิศเป็นบุคคลผู้ประเสริฐในโลกนี้ เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำดำเนินมาเนี่ยไม่มีผู้ใดจะเทียบเทียมได้ และสิ่งที่ทรงประกาศเป็นหลักความจริงคืออริยสัจสี่เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหลักที่ไม่มีใครที่จะไปคัดค้านหรือเพิกถอนหรือล้มเลิกได้เลยเป็นความจริงอยู่เช่นนั้นเป็นธรรมที่ทรงตรัสไว้ดีแล้วเป็นสวากขธรรมเป็นธรรมที่ทรงตรัสไว้ถูกถ้วนดีแล้วไม่มีที่จะยกเลิกเพิกถอนหรือทำลายได้อย่างเช่นวันอาสาฬหบูชาคือวันเพ็ญเดือน8เป็นการบูชาลำลึกนึกถึงที่ทรงประกาศพระสัจธรรมความจริงนั้นเรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรทรงยังจักรคือทำให้หมุนไปนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้จักรที่ทรงให้หมุนไปก็ยังหมุนอยู่ไม่มีใครที่จะไปหยุดไม่มีเทวดามารพรหมหรือมนุษย์ผู้ใดจะไปเรียกว่าหยุดการหมุนของจักรคือธรรมนี้ให้หยุดได้เพราะว่าความจริงนี้ก็เป็นความจริงอยู่ก็ยังหมุนอยู่ยังเป็นไปอยู่จนตราบมาถึงเราทุกวันนี้ดังนั้นวันวิสาขบูชาเป็นวันที่เราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธมาลำลึกนึกถึงความประเสริฐของมหาบุรุษที่ทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานซึ่งเป็นวันถือว่าเป็นวันเดียวกันถ้าภาษาคนก็คือประสูติก็จากพระพุทธมารดาพระนางสิริมามายาที่ที่ป่าสาระระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะอยู่ระหว่างเพราะนั้นการที่อุบัติขึ้นมาของพระมหากษัตริย์เห็นได้ว่าไม่เหมือนผู้ใดคือไม่ได้เกิดในในเวียงในวังแล้วก็ไม่ได้เกิดในฝั่งไหนไม่ได้เกิดในฝั่งของพ่อหรือฝั่งของแม่เกิดถ้าจะเรียกตามภาษาเราไม่เกิดในเมืองของพระเจ้าสุโธทนะแล้วก็เมืองเก่าของพระนางสิริมามายาแต่เกิดระหว่างก็คือท่านจะเป็นของใครไม่ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของผู้ใดไม่ได้แต่เป็นสากลเป็นของสากลจริงๆสากลก็คือเป็นสมบัติถ้าเรียกว่าเป็นสมบัติของโลกเป็นของทุกคนเพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เรียกว่าเอาพระองค์เป็นที่ตั้งแล้วก็ให้คนทั้งหลายยอมรับคือท่านสามารถเข้ากับทุกคนได้เข้าถึงทุกคนได้เพราะว่าพระองค์นั้นเป็นธรรมชาติโดยแท้ๆนั่นคือความเป็นธรรมชาติเพราะนั้นความเป็นธรรมชาติจะเป็นของผู้ใดไม่ได้เป็นของสากลเพราะนั้นจะเห็นว่าได้ว่าการอุบัติหรือการประสูติของพระองค์ไม่ได้เป็นที่ใดหรือไม่ได้เป็นของเมืองใดณตอนนั้นก็คืออยู่ระหว่างแดนนี้เห็นได้ว่าการเกิดของพระมหากษัตริย์เกิดเพื่อเป็นความสากลโดยแท้เป็นผู้ที่เป็นกลางกับทุกเชื้อชาติทุกศาสนาตรัสรู้อุบัติหรือประสูติเนี่ยก็ในธรรมชาตินี่เกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติตรัสรู้ก็ตรัสรู้ในธรรมชาติก็คือที่ป่าประสูติในป่ากลางป่าตรัสรู้ก็กลางป่าปรินิพพานก็กลางป่านี่เรียกว่า
เป็นโดยธรรมชาติแท้ๆเลยนะคือจะเห็นได้ว่าจะมีผู้ใดที่จะเป็นแบบนี้ได้คือเป็นโดยธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เสด็จดับขันธ์ดับปรินิพพานไปกับธรรมชาติเพราะพระองค์เป็นธรรมชาติ ทีนี้ในส่วนของตรัสรู้ก็ตรัสรู้วันเป็นพิสาขะเช่นเดียวกันแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ตรงแต่ว่าคำว่าตรงก็คือเป็นวันวิสาขะก็เป็นเดือนหกเหมือนกันก็เป็นเดือนหกที่ทรงตรัสรู้ก็คือย่ำรุ่งของวันเป็นเดือนหกได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็เรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเรียกว่าปฐมยามมัชชิมยามแล้วก็ปัจฉิมยามทั้งสามยามเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงดำเนินพระทัยของพระองค์ปฐมยามนี่ก็ตรัสรู้ในส่วนของบุพเพนุสบุพเพนุสติญาณก็คือเรียกว่ารู้ในอดีตชาติของพระองค์อดีตชาติของพระองค์เป็นมาอย่างไรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้นะแต่ว่าเรียกว่าเป็นญาณที่หนึ่งเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณที่ทรงรู้ก็คือรู้ในอดีตชาติว่าเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างจนท่วนทั่วไม่มีใครจะระลึกชาติได้เท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเว็บเดียวเนี่ยทรงตรัสรู้ไปท่วนทั่วที่ทรงเป็นมาว่าเป็นอย่างไรนับย้อนกลับตั้งแต่เอ่อปัจจุบันที่ทรงนั่งอยู่ย้อนไปชาติก่อนที่จะลงมาอุบัติก็เป็นพระเวสสันดรย้อนไปจนเรียกว่าไม่มีผู้ใดจะระลึกชาติได้เท่ามากเท่านี่เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยามในมัชชิมยามก็ทรงรู้ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรเรียกว่ารู้อนาคตตรงนี้เรียกว่าจุตูปปาตญาณญาณที่เรียกว่าการจุติแล้วจะเป็นอย่างไรต่อก็คือเมื่อตายแล้วเนี่ยจะไปบังเกิดที่ใดของสัตว์ในการอ่าที่หนึ่งเรียกว่าปฐมยามนั้นรู้การกำเนิดของพระองค์ว่าเป็นมาอย่างไรแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงรู้ได้พอเห็นแล้วก็ย้อนได้เลยว่าใครเกิดอะไรเป็นมาอย่างไรเรียกว่ารู้การเกิดในการก่อนของพระองค์แล้วก็เห็นได้ว่าการเกิดของพระองค์นั้นเป็นมาทุกอย่างทั้งยิ่งใหญ่อลังการทั้งเล็กน้อยทั้งหมดทรงเป็นทั้งสิ้นทำไมเป็นเช่นนี้เพราะว่าผู้ที่จะเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมเป็นทุกอย่างเรียกว่าเรียนรู้ตั้งแต่รากหญ้าจนถึงระดับเป็นมหาจักรพรรดิสูงสุดแล้วก็สามัญสัตว์เป็นมาหมดแล้วทั้งอบายสัตว์จนถึงพรหมยกเว้นสุทวาสเพราะนั้นเป็นมาทั้งหมดแล้วทำไมพระองค์ถึงไม่รู้สันดานของสัตว์รู้ในความเป็นไปของสัตว์เพราะพระองค์ทรงเป็นมาหมดเรียกว่าทั้งสัตว์เล็กจนถึงสัตว์ใหญ่มีอำนาจใหญ่เป็นมาทั้งสิ้น แล้วทีนี้ในยามที่สองทรงรู้ว่าสัตว์นี้ทำกรรมอย่างนี้จะไปเกิดเป็นอะไรเรียกว่ารู้อนาคตจุตูปปาตญาณญาณที่รู้การจุติก็คือการเคลื่อนไปของสัตว์ทุกชีวิตว่าจะไปอย่างไรทำกรรมนี้จะไปได้รับผลอย่างไรทรงรู้
อย่างแจ่มแจ้งนี่คือในการรู้ในยามที่สองยามที่สามยามสุดท้ายเรียกว่าปัจฉิมยามรุ่งอรุณทรงยังจิตให้เป็นไปในปัจจัยการก็คือปฏิจจสมุปบาททรงเห็นโดยทั่วว่าที่เป็นมาอย่างนี้เกิดจากอะไรเพราะว่าทรงมีข้อมูลแล้วว่าเกิดมาหลายภพหลายชาติเนี่ยแล้วแท้จริงมันเกิดจากอะไรอ่าที่เป็นมาอย่างนี้เกิดจากอะไรอ๋อที่มีเป็นอย่างนี้ที่ต้องแก่ต้องตายเพราะมีการเกิดเพราะมีการเกิดขึ้นมาจึงมีการแก่การตายแล้วก็มีทุกข์เพราะนั้นในส่วนที่ทรงย้อนในส่วนปัจจัยการตั้งแต่ทุกข์เป็นต้นมาทุกข์เพราะอะไรเพราะมีมรณะมรณะมีเพราะว่ามีชรามีชาติชาติมีเพราะอะไรชาติมีก็เพราะมีภพภพมีเพราะอะไรเพราะมีอุปทานอุปทานมีเพราะอะไรก็มีตัณหาตัณหามีเพราะอะไรเพราะมีเวทนาเวทนามีเพราะผัสสะผัสสะมีเพราะอายตนะอายตนะมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะสังขารสังขารมีเพราะอวิชชาเพราะนั้นย้อนไปจนทราบต้นตอสาเหตุของทุกนี้เพราะมีอวิชชาตั้งต้นแต่ว่าอวิชชามีอะไรปัจจัยก็ย้อนได้อีกแต่ว่าหยุดแค่ว่ารู้ว่าเพราะมีอวิชชานี้เองทำให้มีความทุกข์ตามมานี่คือเรียกว่าทรงตรัสรู้ปัจจัยการอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทการรู้เช่นนี้เรียกว่าเป็นการตรัสรู้โดยความพร้อมพรั่งของบุญบารมีซึ่งไม่มีผู้ใดจะทำได้ไม่มีผู้ใดจะสอนได้เพราะว่าต้องอาศัยบุญบารมีที่สั่งสมนั่นเองจึงเป็นเหตุปัจจัยให้ทรงตรัสรู้ความจริงนี้เพราะนั้นความจริงที่ว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาทก็คือเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นมาเนี่ยต้องอาศัยบุญบารมีที่สั่งสมเท่านั้นจึงรู้ความจริงนี้ได้จึงทรงตรัสรู้ความจริงนี้ได้เมื่อรู้ถึงที่สุดก็ทรงเรียกว่าลำพึงขึ้นมาว่าถ้าพราหมณ์เนี่ยมีความเรียกว่าสอดส่องเห็นความจริงนี้อยู่ก็ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงตรงนี้เรียกว่าพุทธอุทานคาถายะถาหเวปาตุปวันติธรรมาอัตตาปิโนชายโตพลัมมนัสสะอัตตัสสะกังขาวะปยันติสัพพายโตปชานาติสาเหตุธรรมังคือเมื่อพราหมณ์เมื่อใดพราหมณ์มีความเพียรเพ่งอยู่ก็จะรู้คลายข้อสงสัยทั้งปวงว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุก็คือทุกอย่างเนี่ยเกิดจากเหตุเนี่ยทรงตรัสรู้ในส่วนของปฏิจจสมุปบาทที่เรียกว่าสมุทัยวาณสมุทัยวาณก็ตั้งต้นว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขังขันทัสสะสมุทโยโหติ
เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารมีวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณมีนามรูปจึงมี นามรูปจึงมีไปเรื่อยจนถึงว่า เพราะมีตัณหาเพราะมีตัณหาอุปทานจึงมี เพราะอุปทานมีจึงมีภพ ภพมีจึงมีชาติ และก็ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสปายาสะสัมภวันติเอวเมตตัสสะเกวรัสสะทุกขังขันธัสสะสมุทัยโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้เรียกว่าเกิดทรงรู้ชัดว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุไอ้นี้เรียกว่าทรงอุทานครั้งที่หนึ่งเมื่อทรงพิจารณาเห็นความจริงของปฏิจจสมุปบาทที่เรียกว่าสมุทัยวาทแล้วทรงอุทานทรงพิจารณาต่อว่าความทุกข์ดับเพราะอะไรเพราะอวิชชายตเววะเสสวิราคานิโรธาสังขารนิโรโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาปัตตนิโรโทปัตตนิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวนิโรโทภวนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชลามละนังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุจันติเอวเมตตสะเกวลัสสะทุกขังขันธัสสะนิโรโทโหติทรงทราบชัดว่าเพราะอวิชชาดับไปโดยวิราคะธรรมเพราะอวิชชาดับไปโดยไม่มีส่วนเหลือเพราะวิราคะธรรมสังขารจึงดับเพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับเพราะนามรูปดับอายตนะดับจนไปถึงที่สุดก็คือเมื่อภพดับเมื่อตัณหาดับอุปทานดับภพก็ดับชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกข์ทั้งสิ้นก็ดับลงการดับลงของกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ก็มีด้วยอาการอย่างนี้เมื่อทรงทราบชัดเช่นนี้ทรงอุทานว่ายะถาหาเวปาตุปวันติธรรมาอัตตาปิโนจายโตพรหมนัสสะอัตถันสะกังขาวปยันติสัพพายโตขยังปัจจยานังอเวทิเมื่อพราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ก็รู้ธรรมคลายความสงสัยในธรรมว่าธรรมทั้งหลายหมดสิ้นไปเพราะเหตุสิ้นไปเพราะนั้นในส่วนนี้เรียกว่าโลกประจักษ์แจ้งในส่วนนิโรธวาทและทรงพิจารณาทั้งสองทั้งฝ่ายสมุทัยวาทฝ่ายนิโรธวาททั้งสองผนวกกันเรียกว่าทั้งอนุโลมปฏิโลมและทรงทราบยามแจ้งแจ่งชัดแล้วก็ทรงอุทานว่ายะถาเวปาตุปวันติธรรมาตาปิโนชายโตพรหมนัสสะวิทูปยังติตติมาลเสนังสูโรวะโอภาสยมันตริขันติพราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ในธรรมนี้ก็จะรู้ว่ามารและเสนามารทั้งสิ้นย่อมดับไปเหมือนพระอาทิตย์อุทัยไม่มีอะไรเหลือสุโรวะโอภาสยมันตลิขันติก็ผ่านพราหมณ์ที่มีความเพียรเพ่งก็รู้ชัดตามความเป็นจริงโดยไม่มีอะไรสงสัยอีกเรียกว่าสิ้นความสงสัยหมดความสงสัยไม่มีอะไรที่จะเหลืออยู่เพราะเห็นตามความเป็นจริงแล้วว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุเมื่อเหตุดับทั้งหมดก็ดับสิ้นไปการดับลงทั้งสิ้นยุติการเวียนว่ายตายเกิดยุติการเป็นไปในสังสารวัฏนี้เรียกว่ายุติกันทรงรู้ทรงทราบชัดแล้วว่าการตรัสรู้นี้ถึงที่สุดเมื่อถึงที่สุดแล้วก็ทรงรับรองพระองค์เองว่าการตรัสรู้นี้เป็นการตรัสรู้ที่ถูกถ้วนดีแล้ว
แล้วก็ทรงปฏิญาณทรงประกาศเรียกว่าโดยไม่คลั่นคล้ามไม่หวั่นไหวไม่สะเก้อเขินไม่สะทกสะท้านทั้งเทวดามารพรหมทั้งสิ้นว่าทรงตรัสรู้พร้อมแล้วในสิ่งที่ทรงค้นหาในสิ่งที่ทรงสร้างบารมีเพื่อความเป็นเช่นนี้ท่านได้ถึงทับถึงที่แล้วเรียกว่าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณซึ่งก็ได้รับขานพระนามว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ตรัสรู้ถูกถ้วนด้วยพระองค์เองก็คือถูกถ้วนถูกต้องด้วยพระองค์เองไม่มีที่จะผิดหรือไม่มีอะไรที่จะยิ่งกว่าก็คือรู้ถึงที่สุดตรงนี้การรู้อย่างนี้ทำให้ทรงประกาศความเป็นจริงในส่วนของอริยสัจโดยเรียกว่าปริวัติ3อาการ12ปริวัติ3ก็คือหมุน3รอบโดยอาการก็คือ12ทรงรู้อะไรเรียกว่ารู้สัจญาณสัจจญาณก็คือญาณคือความรู้สัจจะคือความจริงรู้ความจริงว่านี่คือทุกข์นี่คือสมุทัยนี่คือนิโรธนี่คือมรรคก็คืออิทังทุกขังอริยสัจจังนี่คือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังนี่คือความจริงอันประเสริฐคือเหตุของทุกข์ทุกขานิโรโธอริยสัจจังความจริงอันประเสริฐนี้ก็คือความดับทุกข์ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังความจริงอันประเสริฐนี้คือหนทางให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ก็ทรงรู้ประจักษ์ชัดทรงรู้ชัดความเป็นจริงนี้เรียกว่าสัจจญาณและทรงทราบต่อมาว่าความจริงอันประเสริฐทั้งสิ่งนี้ทั้งสี่นี้ควรทำอย่างไรก็ทรงทราบชัดว่าอีทางทุกขังปาริญญายังความจริงอันประเสริฐคือทุกนี้ควรรู้ความจริงอันประเสริฐคือทุกนี้คือควรรู้แล้วก็สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้ควรทำอย่างไรก็ปาตพังอีทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพังก็พึงความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้พึงละเสียก็คือทำให้สิ้นหรือประหารเสียทีนี้ทรงทราบชัดต่อมาว่าความจริงอันประเสริฐคือความดับทุกข์นี้ควรทำอย่างไรทรงทราบชัดว่าความจริงอันประเสริฐคือความดับทุกข์นี้ควรทำให้ประจักษ์แจ้งก็คืออีทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพังก็คือพึงทำให้แจ้งแล้วความจริงอันประเสริฐคือหนทางให้ถึงซึ่งความดับทุกข์นี้ควรทำอย่างไรก็ทรงทราบชัดว่าความจริงอันประเสริฐคือหนทางให้ถึงซึ่งความดับทุกข์นี้อีทังทุกขนิโรโธอีทังทุกขานิโรธกามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพังในส่วนของความจริงอันประเสริฐคือหนทางให้ถึงความดับทุกข์นี้ควรเจริญทำให้มีขึ้นทำให้เป็นขึ้นเพราะนั้นในส่วนของสัจจญาณคือความจริงอันประเสริฐทั้งสี่ก็ทรงทราบชัดในส่วนของจิตญาณญาณก็คือรู้ว่าควรทำอย่างไรก็ทรงทราบชัดว่าความจริงอันประเสริฐทั้งสี่นี้ทุกควรรู้สมุทัยควรละนิโรธทำให้แจ้งมรรคควรเจริญแล้วญาณที่สามเรียกว่ากัตตญาณทรงทราบชัดในส่วนของกัตตญาณว่าได้ทรงทำแล้วตั้งแต่ทุกควรรู้ทรงทราบชัดว่ารู้แล้ว
สมุทัยควรละแล้วนิโรธความดับทุกข์ดับทุกข์แล้วมรรคควรเจริญได้เจริญแล้ว เพราะนั้นในส่วนกัตญาณญาณรู้ชัดว่าได้ทำแล้วได้ทำเสร็จสิ้นแล้ว เพราะนั้นในสามเรื่องก็คือสัจจญาณจิตญาณกัตญาณในสี่ความจริงก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็คือหมุนสามรอบในความจริงสี่อย่างนี้เรียกว่ามีอาการ12เรียกว่าติปริวัตตังทวาทสากาลังยะถาภูตังญาณทัศนะก็คือรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ในญาณทั้งสามนั้นสมบูรณ์พร้อมเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ทรงประกาศชัดว่าได้ตรัสรู้พร้อมแล้วโดยไม่ไฝ่เฟแล้วไม่กลัวว่าจะกลับเป็นอย่างอื่นได้อีกเพราะว่ารู้ถึงที่สุดเช่นนี้เรียกว่ารู้ถึงที่สุดแห่งธรรมและทรงประกาศความเป็นจริงนี้ให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทราบว่าทรงตรัสรู้แล้วทรงปฏิญาณว่าทรงตรัสรู้พร้อมแล้วในวันวิสาขะนี้เพราะนั้นอาตมาก็นำมากล่าวโดยย่นย่อนะถ้าโดยพิสดารโดยละเอียดนี่ก็พูดกันยาวแต่เราก็ได้ฟังอยู่แล้วอาตมาก็ได้นำมากล่าวหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แต่วันนี้ก็รวบยอดมาหรือครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านก็ได้แสดงหลักความจริงนี้ไว้โดยนำมาแบ่งปันธรรมะหลายท่านถ้าเราต้องการความละเอียดก็ไปศึกษาหรือไปค้นคว้าได้แต่ว่าโดยย่นย่อก็คืออย่างที่กล่าวแล้วว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นมาได้ตรัสรู้ความเป็นจริงนี้แล้วในคำว่าปรินิพพานดับขันธปรินิพพานก็ถ้าว่าโดยปรินิพพานเนี่ยก็คือชัดเจนแต่ว่าถ้าดับขันธปรินิพพานก็หมายถึงว่าพระองค์ได้ละขันธ์ทั้งห้าก็คือคืนกลับให้ธรรมชาติพระองค์ก็เป็นอันเดียวกับธรรมชาติไม่ได้มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกซึ่งตรงนี้เรียกว่าดับขันธปรินิพพานก็คือดับขันธ์ห้าคือขันธ์ห้าไม่มีแล้วนั่นเรียกว่าดับขันธปรินิพพานแต่คำว่าปรินิพพานที่เราได้ยินอยู่ว่าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานทั้งสิ้นแล้วก็คือโดยภาษาธรรมเมื่อกี้พูดตามภาษาคนตอนนี้พูดถึงภาษาธรรมภาษาธรรมก็คือประสูติก็คืออุบัติก็คือไม่มีขึ้นเนี่ยเรียกว่าอุบัติขึ้นมาเรียกว่าอุบัติขึ้นมาใครอุบัติก็คือพุทธะบังเกิดขึ้นเรียกว่าประสูติหรืออุบัติขึ้นมานั้นตรัสรู้ก็คือรู้ความจริงผู้ที่อุบัติขึ้นมาก็คือพุทธะก็คือรู้ความจริงก็คือตรัสรู้แล้วทำลายหรือว่ายังความมืดก็คืออวิชชาให้หมดสิ้นไปเรียกว่าปรินิพพานคือดับรอบแห่งกองกิเลสทั้งสิ้นตั้งแต่อวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งหมดก็คือดับไปหมดสิ้นเรียกว่าปรินิพพานคือดับรอบของกิเลสทั้งหลายเพราะนั้นคำว่าประสูติก็คืออุบัติตรัสรู้ก็คือรู้ความจริงปรินิพพานก็คือได้ทำลายหรือเพิกถอนอวิชชาตัณหาอุปาทานหมดสิ้นไปซึ่งจะเรียกว่าเป็นขณะจิตเดียวกันก็ได้เพราะว่าขณะที่อุบัติขึ้นมาเนี่ยก็คือปรากฏของผู้รู้และผู้รู้อะไรรู้ความจริงคือเรียกว่าตรัสรู้การรู้ความจริงตรงนี้ทำลายความมืดความหลงความสงสัยทั้งสิ้นให้หมดสิ้นไปในขณะนั้นเรียกว่า
ปรินิพพานประสูติตรัสรู้ปรินิพพานทั้งสามเนี่ยเป็นขณะจิตเดียวที่ต้นมหาสัตพฤกษ์โพใบซึ่งต่อมาเรียกว่าต้นสีมหาโพธิ์วันนั้นที่ทรงตรัสรู้ใต้ที่โคนหรือควงแห่งต้นสัตพฤกษ์โพใบเนี่ยก็เป็นขณะเดียวกันทั้งสิ้นคือประสูติก็ตรงนี้ตรัสรู้ก็ตรงนี้ปรินิพพานก็ตรงนี้ก็คือขณะเดียวกันขณะจิตเดียวตรงนั้นเรียกว่าเป็นไปพร้อมทั้งอุบัติทั้งตรัสรู้แล้วก็ทำลายอะไรทั้งหมดให้เกลี้ยงไปให้เกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือนั่นแหละเรียกว่าดับรอบเพราะนั้นการเป็นเช่นนี้เรียกว่าภาษาธรรมแต่ภาษาคนก็คือวัน ประสูติก็คือประสูติที่สวนอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นป่าระหว่างเอ่อเมืองกบิลพัสกับเมืองเทวทาแล้วตรัสรู้ก็คือที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาใต้ต้นสีมาโพธิ์แล้วก็ปรินิพพานก็ที่เมืองอะไรกุสินาราเมืองอะไรจำไม่ได้แล้วแต่ใต้ต้นสาระใต้ต้นลังทั้งคู่เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าพูดถึงภาษาคนเนี่ยคนละคนละคนละที่กันแต่ถ้าพูดถึงภาษาธรรมแล้วที่เดียวกันก็คืออุบัติสัตตรู้ปรินิพพานก็คือต้นใต้ต้นสีมาโพธิ์ทั้งสิ้นเพราะนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นวันวิเศษวันพิเศษของเราทั้งหลายผู้ยอมรับนับถือพระมหาบุรุษผู้หนึ่งที่ทรงตรัสรู้ถูกท่วนด้วยพระองค์เองและทรงนำธรรมที่ทรงตรัสรู้นั้นมาเปิดเผยให้เวนยสัตว์ได้รับรู้รับทราบเราทั้งหลายก็มีส่วนตั้งแต่วันที่ทรงประกาศความเป็นจริงก็คือธรรมจักรกับปวัตตสูตรพระสูตรที่ยังจักคือทำให้หมุนไปตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ธรรมนั้นก็ยังคงหมุนความจริงนั้นก็ยังคงหมุนความจริงนั้นคืออะไรก็คืออริยสัจสี่หรือความจริงนั้นก็คือที่ทรงประกาศก็คือเว้นทางหย่อนก็คือการมสุขันลิการนุโยคแล้วก็ไม่ดำเนินไปในทางตึงเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐาอัตตกิลมัฏฐานุโยคไม่ประกอบตนให้เกิดความยากลำบากหรือเกิดความทุกข์คือไม่ไหลไปในกามคุณห้าไม่ปล่อยจิตให้ไหลไปในกามคุณห้าไม่ปล่อยไปในกามคุณห้าแล้วก็ไม่บังคับยังให้เกิดความทุกข์ความลำบากที่เรียกว่ากามสุขาริการุโยคและก็อัตตกิลมัฏฐานุโยคแล้วก็ให้ดำเนินมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางซึ่งทางสายกลางที่ทรงตัดนี้ก็คือมรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาทิฏฐิตั้งต้นสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิทั้ง8องค์ของมรรคนี้เรียกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นการดำเนินโดยไม่หนักไปทางสุดโต่งทั้งสองก็คือทั้งกามสุขาริการุโยคและอัตตกิลมัฏฐานุโยคซึ่งทรงตรัสว่าในส่วนกามสุขันลิกานุโยคเป็นทางของปุถุชนเป็นทางที่คนทั่วไปดำเนินคือเป็นทางที่ท่านตรัสว่าทางเร็วทางไม่ใช่ทางที่
ที่ประเสริฐส่วนอัตตกิลมัฏฐานุโยคท่านก็ไม่ได้ตรัสว่าเป็นทางเร็วเพราะว่าคนทั่วไปทำไม่ได้ นอกจากผู้ที่มุ่งมั่นที่จะไปสู่วิโมกขธรรมเป็นผู้ตั้งใจที่จะทำเพราะนั้นในส่วนของอัตติกิลมัฏฐานุโยคไม่ใช่เป็นทางเร็วแต่ว่าไม่ใช่ทางเป็นทางสุดโต่งเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเป็นทางที่คนทั่วไปทำไม่ได้คนส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำแต่ว่าผลสุดท้ายก็ไม่ใช่ทางอีกและทรงประกาศว่าที่เป็นทางที่ไปสู่ความหลุดพ้นเป็นทางของพระอริยะเป็นทางที่ยังฆ่าศึกให้ไกลออกหรือพ้นจากฆ่าศึกได้ก็คือทางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็คือมรรคมีองค์8นั่นเองซึ่งในส่วนนี้ก็ทรงตัดในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรว่าความจริงที่ทรงตรัสรู้มีอะไรบ้างทรงแจกแจงให้ชัดเจนโดยสมบูรณ์แบบในการครั้งนั้นยังบุคคลให้รู้ธรรมเห็นธรรมเรียกว่าเกิดธรรมจักขุได้ดวงตาเห็นธรรมก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะซึ่งได้นามต่อมาว่าอัญญาโกณฑัญญะก็คือแปลว่าผู้รู้แล้วก็คือรู้ความจริงที่ตั้งต้นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนแต่มีความดับไปเป็นธรรมดาอันนี้คือการเห็นของพระโสดาบันเห็นว่าสังขารมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนี่คือโสดาบันนะโสดาบันเห็นการรับรู้ทางตาเนี่ยก็คือการหน้าที่เกิดทางตาเกิดทางตาดับไปทางตาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือขันธ์ห้าที่เกิดทางตาก็ดับไปทางตาขันธ์ห้าที่เกิดทางหูก็ดับไปทางหูขันธ์ห้าที่เกิดทางจมูกก็ดับไปทางจมูกขันธ์ห้าที่เกิดทางลิ้นก็ดับไปทางลิ้นขันธ์ห้าที่เกิดทางไหนนะทางทวารทั้ง6เกิดทางไหนก็ดับทางนั้นเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดายังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพพันธังนิโรธธรรมันติสิ่งนั้นทั้งหมดก็ดับไปเป็นธรรมดาเห็นอย่างนี้เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมเราเป็นชาวพุทธถ้าเห็นเช่นนี้เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับส่วนว่าพระอรหันต์ท่านเห็นอย่างไรเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนแต่มีความดับไปเป็นธรรมดาแล้วสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นก็ไม่ดับเห็นสองฝั่งการเห็นสองฝั่งเนี่ยเรียกว่าสมดุลแล้วทีนี้การเห็นสองฝั่งก็คือฝั่งสังขารที่เกิดดับกับฝั่งวิสังขารที่ไม่เกิดดับแต่ไม่ยึดทั้งสองฝั่งเพราะว่าไม่มีตัวตนที่จะไปยึดจะไปถือหรือเป็นเจ้าของสังขารแล้วก็ไม่ไปมุ่งหมายจะเอาพระนิพพานผลสุดท้ายไม่ได้เอาอะไรไม่ได้เป็นอะไรท่านเห็นถึงที่สุดคือเห็นทั้งสองฝั่งแล้วก็วางการเห็นเช่นนี้ถือว่าเห็นถึงที่สุดคือต่างกับพระโสดาบันเห็นฝั่งเดียวเห็นว่าสังขารเกิดและดับสังขารเกิดและดับพระอรหันต์ท่านเห็นว่าสิ่งที่ไม่เกิดแล้วก็ไม่ดับก็มีอยู่นั่นเรียกว่าเห็นวิสังขารหรือเห็นพระนิพพานเห็นอมตะธรรมถึงที่สุดก็หลุดพ้นได้เป็นเช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเนื้อเดียวกันเป็นผู้ตรัสรู้ตามเพราะนั้นเกิดจากการประกาศพระสัทธรรมเกิดจากการตรัสรู้ของพระมหาบุรุษและทรงประกาศธรรมยังผลให้เกิดผู้รู้ธรรมเห็นตามเพราะนั้นจึงเกิดความสำคัญจนยาวมาจนถึงวันนี้ว่าทำไมเราต้องมาบูชาวันวิสาขะก็เพื่อลำลึกนึกถึงมหาบุรุษผู้หนึ่งผู้มีใจเพชรไม่ย่นย่อไม่ท้อถอยบำเพ็ญบารมีตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดใช้ทั้งหมดในความเป็นของพระองค์ลงทุนทั้งสิ้นทุ่มทั้งหมดที่สุดก็ทุ่มหมดหน้าตักแล้วเราชาวพุทธยอมตามไหมถ้าไม่ยอมตามเราก็ไม่ได้เพราะนั้นถ้ายอมตามก็คือ
ยอมทุกอย่าง ยอมทุกอย่างก็คือทุ่มทั้งหมด ไม่ให้เหลือ ไม่ให้เหลืออะไรนั่นก็คือยอม ยอมหมดใจ ยอมหมดใจก็คือไม่มีอะไรเหลือ ก็ถึงที่สุดก็คือไม่มีอะไรเหลือ ไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไรเหลือ ไม่ได้เป็นอะไรเกลี้ยงถึงที่สุดเรียกว่าจบภารกิจได้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ท่านใดมีข้อสงสัย จะถามก็ได้หนอ เวลาที่เหลือ อาจารย์กนสิงห์เพิ่งเข้ามา มีอะไรบ้างหนอ สาธุไม่มีครับไม่มีครับอาจารย์ดูครับ สาธุหนอ ท่านใดมีอะไรข้องใจคาใจอยู่ เปิดขึ้นมาได้เลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปิดเผยความจริง เมื่อทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงเปิดเผยความจริง เราควรที่จะมีส่วนแห่งธรรมนั้น ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ยอมรับนับถือ ในพระองค์ว่าเป็นพระบรมครูเป็นศาสดาของเรา ถึงแม้ว่า ท่านไม่มีเรียกว่ากายเนื้อ แต่ว่ากายธรรมของพระองค์ยังมีอยู่ธรรมของพระองค์ยังมีอยู่ ยังสมบูรณ์อยู่ พระพุทธเจ้าองค์แท้ยังทรงอยู่ ท่านไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าท่านเป็นอันเดียวกับธรรมชาติ เป็นอันเดียวกันเป็นสากล เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีที่เว้นที่ว่างจากพุทธะ เพราะนั้นถ้ามองเห็นก็คือพระพุทธเจ้าอยู่ทั่วเลย พระพุทธเจ้าอยู่ทั่วเลย อยู่กับทุกคนด้วย ได้ยินเสียงใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่มีพุทธะจะรู้ได้ไง พุทธะอยู่กับทุกคน พุทธะคือธาตุรู้ อาจารย์ ถ้าไม่มีอย่างเอาได้เลยเนาะ พระอาจารย์ ได้ ค่ะ เลย ถ้าคำว่าความว่างกับความสงบเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงคะเพราะว่ามันความว่างกับความสงบอะค่ะอาจารย์ ความว่างกับความสงบคือความว่างกับความสงบเป็นสิ่งที่ถูกรู้ไหม มันมีความว่าง มันสมม ค ติ วาม ว่า ว่างกับความว่างกับความสงบเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกรู้ไหม เป็นสิ่งที่ถูกรู้อะเจ้าค่ะ เพราะนั้นจะมีผู้รู้ความจริงนี้อยู่ เพราะนั้นเหมือนกันไหมความว่างกับความสงบเนี่ย เพราะนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เป็นสิ่งที่ถูกรู้ก็คือเรียกว่าเหมือนกัน แต่ว่ามีผู้รู้อีก มีผู้รู้ตรงเนี้ยไม่ใช่ผู้รู้จริงๆนะเป็นธรรมชาติที่รู้ความจริงนี้ เพราะนั้นธรรมชาติที่รู้ความจริงเนี้ยก็คือรู้ไปโดยทั่วเนี่ยเรียกว่าพุทธะ พุทธะที่รู้ความจริงนี้ เพราะนั้นความจริงนี้ก็ถูกรู้ แต่ว่าความจริงเนี้ยก็เป็นอันเดียวกับพุทธะด้วย เพราะนั้นไม่มีพุทธะความจริงนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ความจริงคือความว่างกับความสงบ ถ้าไม่มีพุทธะคือใครรู้ขึ้นมาเนี่ย หรือว่าธรรมชาติที่รู้ขึ้นมาเนี่ย ความจริงนี้ก็ไม่มี อันนี้พระอาจารย์อธิบายในเชิงของทำอะไรการเรียกว่า เหมือนกับว่าคือผู้ที่เข้าถึงการตามที่พระอาจารย์พูดถึง แต่นี่หมายถึงนิยามของมันนะคะถ้าคนเขาจะบอกว่า
มีความ ความว่าง กับคาวความ มว่างกับ มันต่าง ควา กั ม นไหม ว่างกับความสงบเนี่ย จริงๆไม่ได้ต่างกันเกิดถ้าเป็นพูดถึงพระนิพพานนะพูดถึงพระนิพพาน ความว่างก็เป็นสุญญตานิพพาน นิพพานที่มีลักษณะว่าง แล้วก็สันติลักขณังก็เป็นลักษณะของพระนิพพาน เพราะนั้นก็เป็นความหมายหนึ่งของพระนิพพานได้ ต่างกันไหมจริงๆก็ไม่ได้ต่าง ไม่ทราบเหมือนกันแต่บางทีถ้าเราคุยกับพระบางพระบางรูปอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าโยมฟังเขามาโยมฟังไปบางทีไปฟังพระ ลูกศิษย์ส่งอารมณ์อะไรเงี้ยถ้าบทเขาบอกว่าความว่างถ้าความว่างนี่โอเคแต่ถ้าบอกว่าพูดความสงบก็คือมันจะตีความว่าคล้ายกับว่ามาทางด้านสมถะก็คือจะนิ่งเงียบแต่กับความว่างนี่ก็คือมันโล่งว่างก็มันจะในลักษณะว่าเนี่ยมันเข้าถึงอีกขั้นหนึ่งแทนที่เดียวเป็นความสงบเนี่ยอันเนี้ยแบบบางทีอ่ะโยมเข้าใจแบบที่พระอาจารย์พูดมันคล้ายๆกันอ่ะแต่พอมาบอกว่าโล่งกับว่างกับสงบเนี่ยมันมีความหมายมันจริงๆแล้วถ้าถึงว่าระดับของการเข้าถึงการทำระดับหนึ่งอ่ะมันความหมายของสองตัวเนี้ยบางทีมันมันจะมาบรรยายสภาวธรรมของการเข้าถึงระดับหนึ่งต่างกันยมคิดอย่างนี้นะคะเพราะว่าฟังดูแล้วพระบางรูปก็พูดถึงว่าเข้าถึงความสงบเขาก็ลูกศิษย์กระโดนตัวมันไม่ใช่มันจะคล้ายกับว่าไปทางด้านสมถะนะมันไม่ใช่สมถะนะก็เหมือนกับว่าเข้าฌานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าบอกว่าความโล่งว่างถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันจะโยมก็ไม่เข้าใจอยากจะโยมเข้าใจว่ามันคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่ามันไม่ทราบว่าเขาตีความกันแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหมคือถ้าไปเอาสมมติก็เป็นเช่นนั้นแหละ แต่ถ้าไม่เอาอะไรเนี่ยคำว่าว่างเนี่ยถ้าเป็นความไม่ได้มีอะไรยึดไว้เนี่ยเป็นความว่างที่แท้เนี่ยเป็นภาวะของพระนิพพานทีนี้ก็เขาเอาระดับไหนก็นี้ก็ไปต้องไปดูอีกว่าระดับไหนความสงบก็เช่นเดียวกันว่าระดับไหนถ้าระดับที่ถูกสร้างขึ้นได้แล้วก็มีได้แล้วก็หายไปได้นี้เป็นความสงบโดยสมถะแต่ถ้าเป็นความจริงแท้ถ้าโยมพูดถึงความจริงแท้ระหว่างความว่างกับความสงบอาตมาก็บอกว่าก็คืออันเดียวกันความว่างก็คือเป็นสุญญตานิพพานไม่มีใครสร้างขึ้นนะเขามีอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ความสงบที่แท้ก็คือสันติลักขณังลักษณะคือความสงบเป็นสันติเนี่ยก็เป็นลักษณะของพระนิพพานแต่เขาจะเอาระดับไหนที่หมายถึงทีนี้ถ้าไปยึดมันก็ไม่จบจะเป็นว่างระดับพระนิพพานหรือว่างระดับฌานหรือสงบระดับพระนิพพานสงบระดับสมถะทั้งสิ้นถ้าไปยึดก็ไม่จบที่จบก็คือไม่ยึดก็คือรู้แต่ก็ไม่ได้ยึดไอ้นี้เรียกว่าจบเพราะนั้นเราจะเอาอะไรเราจะเอาเพื่ออะไรให้ได้อะไรแต่ว่าถ้ารู้ว่ามันมีอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้แต่ก็ไม่ได้มีการยึดอะไรนั่นแหละเรียกว่าเหมือนเราไปเห็นสมบัติอลังการแต่ไม่ได้ยึดมาเป็นเจ้าของก็ไม่ได้เป็นภาระต้องบริหารต้องจัดการต้องรักษาต้องอะไรสักอย่างหนึ่งเรียกว่าก็รู้อยู่แค่นั้นแหละรู้อยู่ว่ามีอยู่เป็นอยู่อย่างเนี้ยแต่ว่าไม่ได้เข้าไปยึดครองอะไรเพราะนั้นมันจึงเรียกว่าบุคคลนั้นจึงชื่อว่าอิสระเขาพูดว่าเขามีอย่างนั้นเขามีอย่างนี้เขาได้สิ่งนั้นเขาวิเศษอย่างนี้แต่คนหนึ่งเขาไปรู้ทั้งหมดเขาพร้อมที่จะกอบโกยได้ทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่เอาเพราะนั้นบุคคลนี้เรียกว่าเป็นเจ้าของทั้งหมดก็เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่สุดท่านก็รู้ถึงที่สุดแต่ท่านไม่ได้ยึดเรียกว่าท่านสามารถที่จะเป็น
อันเดียวกับทั้งหมดแต่ว่าถ้าไปยึดเมื่อเรายึดสิ่งนี้ก็มีตัวตนที่ยึดแล้วมีหลายสิ่งที่ยังไม่ได้ยึดก็จะยึดไปเรื่อยถูกไหมแต่ถ้าไม่ยึดเลยเนี่ยมันไม่มีตัวตนที่เข้าไปยึดและสิ่งที่ยึดก็ไม่ได้เป็นอะไรเป็นของใครเมื่อเป็นเช่นนี้ก็มันที่สุดของธรรมก็คือรู้เห็นตามความเป็นจริงเท่านั้นถ้ารู้เห็นตามความจริงเช่นนี้มันไม่ต้องแยกไม่ต้องจัดระดับก็ได้ว่าระดับสมถะระดับวิปัสสนาระดับถึงที่สุดก็ไม่ต้องก็คือรู้ไปเลยว่าเขาเป็นอยู่เช่นนี้แต่ไม่ต้องไปยึดถ้าไม่ต้องไปยึดนั่นคือความว่างถึงที่สุดความว่างถึงที่สุดไม่ใช่ว่างอย่างที่คนเข้าใจแต่เป็นความว่างโดยไม่มีการยึดอะไรอีกเรียกว่าว่างโดยไม่มีอะไรเหลือนี่แหละไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของความว่างแต่ว่างโดยไม่มีอะไรเหลือนี่แหละเรียกว่าว่างถึงที่สุดเป็นมหาสุญญตาเพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้ถึงที่สุดทรงเป็นอันเดียวกับความว่างเพราะนั้นความว่างกับพระองค์ก็เป็นอันเดียวกันไม่ได้แยกไม่ได้มีผู้ว่างแล้วก็มีสิ่งว่างก็เป็นอันเดียวกันเสียทั้งสิ้นความเป็นอันเดียวเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอะไรเรียกไม่ได้อีกถึงที่สุดก็คือว่างโดยแท้การว่างโดยแท้ตรงนี้เรียกว่าว่างเสียทั้งสิ้นปล่อยเสียทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรค้างคาไม่มีอะไรที่จะทำต่อไม่มีอะไรที่จะไปต่อไม่มีอะไรที่จะให้ได้อีกเรียกว่าถึงที่สุดกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะสาธุท่านอื่นความจริงนี้มีอยู่ตรงหน้านะอย่าไปหาที่ไหนอย่าไปหาที่ไหนไม่ต้องฟังใครก็ได้ให้รู้ความจริงอยู่ตรงหน้าก็พอความจริงมีอยู่ทั้งสิ้นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เนี่ยสามารถรู้ได้เห็นได้เพราะความจริงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพระองค์นะไม่ใช่จำเพาะว่าพระองค์เท่านั้นมีสิทธิ์ในธรรมนี้แต่ทรงประกาศความจริงนี้เพื่อให้ทุกชีวิตที่ชื่อว่าเวนยสัตว์เนี่ยได้รู้ธรรมเห็นตามด้วยรู้ตามเห็นตามด้วยซึ่งท่านใช้เวลาท่านใช้การลงทุนยาวนานมากมายแต่ว่าทั้งสิ้นแล้วท่านให้เปล่าท่านลงทุนมากแต่ว่าเวลาท่านให้เนี่ยท่านให้เปล่าท่านไม่ได้คิดหวังอะไรนะท่านประสงค์อย่างนั้นนี่คือความประเสริฐของมหาบุรุษนี้ซึ่งทุกคนยอมรับนับถือด้วยหัวใจมนุษย์และเทวดาทั้งหลายยอมสิโรราภให้เพราะความพิเศษของพระองค์ซึ่งเป็นเช่นนี้ไม่มีใครจะทำได้ขนาดนี้ไม่มีใครทำได้ขนาดนี้อีกแล้วเพราะนั้นในการหนึ่งของพุทธะก็มีองค์เดียวที่เรียกว่าสัมมาสัมพุทธะนี้ในการต่อไปเมื่อสิ้นพุทธกาลนี้แล้วก็ต้องอาศัยเวลาอีกยาวกว่าจะมีมหาบุรุษอุบัติขึ้นมาได้อีกเพราะนั้นเราโชคดีเราทั้งหลายโชคดีเราทั้งหลายไม่มีอะไรที่จะเรียกว่าโชคดีเท่านี้อีกแล้วทรงชี้ทางออกบอกทางให้หลุดพ้นโดยไม่ต้องค้างคาอะไรกันอีกเรียกว่าถ้าเป็นหมอก็ไม่เลี้ยงไข้เรียกว่ารักษาหายเลยถ้าเป็นครูก็สอนโดยไม่มีอะไรปกปิดไม่มีอะไรซ่อนเร้นสอนเปิดใจเรียกว่าเป็นบรมครูผู้สอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ถ้าเป็นหมอก็คือเป็นยอดของหมอ รักษาหายเลย ไม่เลี้ยงไข้ไว้ เพื่อที่จะเอาประโยชน์อะไรนะ ก็คือรักษาเขาพร้อมที่จะหายไหมถ้าพร้อมที่จะหายได้เลย ในในตรงประพักนั่นเลย เรียกว่าพ้นทุกข์ได้เลย พ้นจากโลกทั้งสิ้นได้เลยท่านใดมีประเด็นจะคุยอีกก็ได้นะ ถ้าไม่มีข้อสงสัย ไม่มีอะไรค้างคา ก็สมควรแก่กาลเวลาแล้วหนอ สาธุ